ความสนใจนะครับนี่คือทางไปร้านนะครับเราต้องล่องเรือไปนะครับตามเรามาแล้วครับโอเคครับนี่คือเรือที่จะพาเราไปร้านความสนใจนะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ฟาร์มสนใจเพื่อไปทานอาหารซีฟู้ดฟาร์มเทียนนะครับบรรยากาศล่องเรือนี่เท่มากๆเลยครับชิลมากอากาศดีครับแล้วเราก็มาถึงฟาร์มสนใจซีฟู้ดแล้วนะครับวันนี้เราจะมาลองทานร้านซีฟู้ดว่ามีอาหารอะไรอร่อยๆบ้างนะครับเราสั่งไปปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับแล้วก็หอยแครงสูตรโบราณครับก็มีของทะเลครับครับนี่คือหน้าตาของเมนูในวันนี้ที่เราจะมาทำกันครับนี่คือของทะเลนะครับแล้วก็มะนาวแล้วหอยแครงเผาเราลองมาชิมกันนะครับอร่อยมากมาสดๆเลยชิวหวานมันลิ้นมากจิ้มอร่อยครับซีฟู้ดเต็มอร่อยครับน้ำปลาแน่นเราชิมกันได้อร่อยทุกเมนูวันนี้นี่คือบรรยากาศภายในร้านของร้านฟาร์มสนใจนะครับเป็นฟาร์มกุ้งฟาร์มปลานะครับต่างๆสวยมากครับก็สนุกมากเลยนะครับวันนี้ที่ไปทานอาหารอร่อยที่ฟาร์มสนใจนะครับรวมทั้งได้ท่องเที่ยวป่าชายเลนโดยนั่งเรือรอบเกาะนะครับเป็นวงกลมเลยนะครับเห็นบรรยากาศรอบๆนะครับมีทั้งป่าชายเลนแล้วก็หมู่บ้านรอบๆป่าชายเลนโอเคบรรยากาศวันนี้อากาศดีมากๆครับ ที่เราทานข้าวแล้วครับเราก็ขอมาทานกาแฟอร่อยๆที่คาเฟ่ร้านนี้นะครับร้านเช็คของนี้เลยครับเยอะมากๆ
เคครับเมนูเราวันนี้นะครับเป็นคาปูชิโน่บอสองนะครับน่าทานมากครับ